อนอบน้อมแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นโปรแกรมพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเล่มที่25หน้าที่50เป็นต้นไปพระสุตตันตปิฎกคุตถกนิกายธรรมบท6ปันทิตวรรคบันทิตวรรคหมวดว่าด้วยบันทิต 1. ราธะเถระวัตถุเรื่องพระราธะเถระพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้บุคคลพึงเห็นผู้มีปัญญามักสีโทษมักเว้าปรามไว้คือผู้ชี้บอกขุมทรัพย์และพึงคบผู้ที่เป็นบัณฑิตเช่นนั้นเพราะเมื่อคบคนเช่นนั้นย่อมมีแต่ความเจริญบ่มีความเสื่อมเลย2. อัสสชิปุนัพพาสุปวัตถุเรื่องพระอัสสชิและพระปุนัพพสุกะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ผู้ใดพึงกล่าวสอนพร่ำสอนและห้ามจากความชั่วผู้นั้นย่อมเป็นที่รักของสัตบุรุษทั้งหลายแต่บ่เป็นที่รักของอสัตบุรุษทั้งหลาย3. ชันนะเถระวัตถุเรื่องพระชนะเถระพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้บุคคลบ่พึงคบมิตรชั่วบ่พึงคบคนต่ำช้าพึงคบแต่กัลยาณมิตรพึงคบแต่สัตบุรุษ4. มหากปินเถระวัตถุเรื่องพระมหากปินะเถระพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ว่าบุคคลผู้อิ่มเอิบในธรรมมีใจผ่องใสย่อมอยู่เป็นสุขบัณฑิตย่อมยินดีในธรรมที่พระอริยะประกาศแล้วทุกเมื่อ5. บัณฑิตสามเณรวัตถุเรื่องบัณฑิต
สามเณรพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ว่า คนไข่น้ำย่อมไข่น้ำช่างสอนย่อมดัดลูกศรช่างไม้ย่อมถากไม้บัณฑิตย่อมฝึกตน 6. ละกุลทกะภัททิยเถระวัตถุเรื่องพระระกุลทกะภัททิยเถระพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงตรัสพระคาถานี้ แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ว่าภูเขาศิลาล้วนเป็นแท่งทึบย่อมบ่สะเทือนเพราะลมฉันใดบัณฑิตทั้งหลายย่อมบ่หวั่นไหวเพราะนินทาและสรรเสริญฉะนั้น 7. กาณมาตาวัตถุเรื่องมารดาของนางกาณาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ว่าบัณฑิตทั้งหลายฟังธรรมแล้วย่อมผ่องใสดุจห่วงน้ำที่ลึกใสสะอาดบ่ขุ่นมัวฉะนั้น 8. ปัญจสตะภิกขุวัตถุเรื่องภิกษุ500 รูปพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ว่าสัตตบุรุษทั้งหลายย่อมเว้นในธรรมทั้งปวงสัตตบุรุษทั้งหลายย่อมบ่พร่ำเพร้อเพราะกามคุณเป็นเหตุบัณฑิตทั้งหลายสิประสบสุขหรือทุกข์ย่อมบ่แสดงอาการขึ้นลง 9. ธรรมิกะเถระวัตถุเรื่องพระธรรมิกะเถระพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ว่าบัณฑิตย่อมบ่เฮ็ดบาปเพราะตนเป็นเหตุหรือเพราะผู้อื่นเป็นเหตุบุคคลบ่พึงปรารถนาบุตรทรัพย์แว่นแคว้นหรือความสำเร็จเพื่อตนโดยบ่ชอบธรรมพึงเป็นผู้มีศีลมีปัญญาและยึดมั่นอยู่ในธรรม 10. ธรรมมัตสวนะวัตถุเรื่องการฟังธรรมพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ว่าในหมู่มนุษย์เหล่าชนผู้ไปถึงฝั่งโน้นมีจำนวนหน่อยส่วนหมู่สัตว์นอกนี้เลาะไปตามฝั่งนี้ทั้งนั้นส่วนชนเหล่าใดประพฤติตามธรรมในธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงตรัสไว้โดยชอบชนเหล่านั้นจะข้ามพ้นวัฏฏะอันเป็นบ่วงมารที่ข้ามได้แสนยากไปถึงฝั่งโน้นได้ 11. ปัญจสตะอาคันตุกะวัตถุเรื่องภิกษุอาคันตุกะ500 รูปพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงตรัสพระคาถานี้แก่
ภิกษุอคันตุกะผู้อยู่ในแคว้นโกศลดังนี้ว่าฝันทิศละธรรมดำแล้วพึงเจริญธรรมขาวออกจากวัฏฏะมาสู่วิวัฏฏะละกามทั้งหลายแล้วเป็นผู้หมดความกังวลพึงปรารถนายินดียิ่งในวิเวกที่ยินดีได้ยากยิ่งพึงชำระตนให้ผ่องแผ้วจากเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตทั้งหลายบัณฑิตเหล่าใดอบรมจิตโดยชอบในองค์ธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้ทั้งหลายบ่ถือมั่นยินดีในนิพพานเป็นที่สละความถือมั่นบัณฑิตเหล่านั้นสิ้นอาสวะแล้วมีความรุ่งเรืองดับสนิทแล้วในโลกบัณฑิตตวรรควรรคที่6จบเชิงอัดผู้บรรลุจุดหมายปลายทางในที่นี้หมายถึงพระตะคีนาศพพูดถึงที่สุดแห่งสังสารวัฏธรรมทั้งปวงในที่นี้หมายถึงธรรมทั้งหลายมีขันธ์ห้าเป็นต้นกิเลสเครื่องร้อยรัดหมายถึงกิเลส4อย่างคืออภิชฌาความเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่น 2. พยาบาทความคิดร้ายผู้อื่น 3. ศีลพัตตะปรามาสความถือมั่นศีลและวัดอิทังสัจจาพินิความถือมั่นว่านี้เท่านั้นจริงฝั่งโน้นในที่นี้หมายถึงนิพพานฝั่งนี้ในที่นี้หมายถึงสักกายทิฏฐิคือความเห็นว่าเป็นอัตตาของตนหรือหมายถึงวัตตะธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้โดยชอบหมายถึงโลกุตระธรรม9ประการคือมรรค4ผล4นิพพาน1ธรรมดำในที่นี้หมายถึงอกุศลธรรมมีกายสุจริตเป็นต้นธรรมขาวในที่นี้หมายถึงกุศลธรรมมีกายสุจริตเป็นต้นออกจากวัฏฏะมาสู่วิวัฏฏะในที่นี้หมายถึงออกจากวิวัฏออกจากวัฏฏะที่เอิ้นว่าโอกะคือที่มีน้ำมาสู่วิวัฏฏะที่เอิ้นว่าอโนกะที่บ่มีน้ำได้แก่นิพพานย่อมเว้นในธรรมทั้งปวงในที่นี้หมายถึงมีอรหัตตมรรคญาณเป็นเครื่องเว้นหรือระฉันทราคะคือความกำนัดด้วยอำนาจความพอใจในขันธ์ห้าเป็นต้นบ่แสดงอาการขึ้นลงในที่นี้หมายถึงบ่แสดงอาการยินดียินร้ายเมื่อถือโลกธรรมกระทบฝึกตนในที่นี้หมายถึงฝึกฝนตนเองเพื่อบรรลุอรหัตผลในคาถานี้แม้สิตรัสโลกธรรมไว้เพียง2ประการคือนินทาและสรรเสริญกะจริงอยู่แต่พึงฮู้ว่าทรงแสดงโลกธรรมไว้ทั้ง8ประการ
ความหมายโดยสรุปคือบ่หวั่นไหวทั้งในอิทธารมณ์คืออารมณ์ที่น่าปรารถนาและอนิทธารมณ์คืออารมณ์ที่บ่น่าปรารถนาผ่องใสในที่นี้หมายถึงบรรลุสภาวะที่จิตปราศจากอุปธิกิเลสด้วยอำนาจโสดาปัตติมรรคเป็นต้นมิตรสัวในที่นี้หมายถึงผู้ยินดีในอกุศลกรรมมีกายทุจริตเป็นต้นคนต่ำซาในที่นี้หมายถึงคนที่ชักนำในสิ่งที่บ่สมควรมีการตัดช่องย่องเบาเป็นต้นผู้อิ่มเอิบในธรรมในที่นี้หมายถึงบุคคลผู้บรรลุโลกุตระธรรม9ประการคือมรรค4ผล4นิพพาน1สักการะในที่นี้หมายถึงปัจจัย4จีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิรานะปัจจัยเภสัชบริขารวิเวกในที่นี้หมายถึงความสงัดมี3คือกายวิเวกความสงัดกายจิตวิเวกความสงัดใจอุปธิวิเวกความสงัดอุปธิจบบัณฑิตตวรรคหมวดว่าด้วยบัณฑิตวรรคที่6พระสุตตันตปิฎกขุทกนิกายธรรมบทปัญทิวรรคจบข้าพเจ้าปุณณพิชนาถกุลพัฒมาลาเป็นผู้อ่านพระไตรปิฎกโปรแกรมพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเล่มที่25คาถาธรรมบทบัณฑิวรรคบัณฑิตวรรคเป็นภาษาอีสานฉบับภาษาไทยออกเสียงสำเนียงเป็นภาษาอีสานข้าพเจ้าขอจบการอ่านพระไตรปิฎกไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้หากข้าพเจ้าอ่านออกเสียงสำเนียงภาษาอีสานในอัดและออกเสียงพยัญชนะใดผิดขอทุกท่านผู้ฟังจงนำไปเทียบลงในพระไตรปิฎกอีกเทื่อหนึ่งเพื่อความถูกต้องทั้งนี้ข้าพเจ้าก็อ่านไว้เพื่อให้ข้าพเจ้าได้ศึกษาด้วยตัวของข้าพเจ้าเองและพ่อแม่ญาติพี่น้องข้าพเจ้าผู้บ่เข้าใจภาษาไทยเพิ่นสิได้ฟังและเข้าใจได้ถูกต้องตามธรรมที่พระพุทธเจ้าเพิ่นทรงแสดงตรัสไว้ดีแล้วข้าพเจ้าขอจบการอ่านพระไตรปิฎกไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดี